มาจ้ากินตำขนมจีนทะเลด้วยกันค่ะหมึกไข่จ้ะพันขนมจีนเลยนี่กับปูปูมาสดๆจะมันแสบแบบนี้แหละเนื้อหวานมากปูหมาสดมะเขือเทศจ้าอร่อยลองขนมจีนพันมะเขือเทศบ่พันได้ไหมมันปูทำอะไร
อื้อหือไหนอะมึงใครอร่อยดีอ่ะหนึบหนึบดึงดึงอืมใช่ไหมหืมเผ็ดอ่ะเผ็ดอืม